เรามาดูวิธีการใช้ since and for ฉบับย่อกันนะคะ since and for นั้นเราจะใช้กับ present perfect tense เพื่อบอกระยะเวลานะคะว่าเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นมานานเท่าไหร่แล้วนะคะโดยมีวิธีใช้แบบย่อๆแบบนี้นะคะ since นะคะจะใช้บวกกับจุดเริ่มต้นของระยะเวลาที่เราทำสิ่งนั้นนะคะส่วน for จะใช้บวกกับระยะเวลานะคะว่านานเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ since จะมีความหมายว่าตั้งแต่เพราะฉะนั้นจะบวกจุดเริ่มต้นของระยะเวลาเช่นตั้งแต่วันจันทร์ตั้งแต่8โมงตั้งแต่เดือนมกราคมหรือตั้งแต่ปี2020แบบนี้นะคะส่วน for นะคะจะใช้บวกกับระยะเวลาเช่นเป็นเวลา2ชั่วโมงเป็นเวลา3สัปดาห์เป็นเวลา2เดือนหรือเป็นเวลา5ปีเรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ My sister has been in Bangkok since Monday. My sister has been in Bangkok since Monday. พี่สาวของฉันมาอยู่กรุงเทพตั้งแต่วันจันทร์สังเกตนะคะว่าวันจันทร์เป็นจุดเริ่มต้นที่พี่สาวของฉันเข้ามาอยู่กรุงเทพนะคะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ My sister has been in Bangkok for 3 days. My sister has been in Bangkok for 3 days. พี่สาวของฉันเข้ามาอยู่ในกรุงเทพเป็นเวลา3วันแล้วบอกระยะเวลาว่าตั้งแต่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเป็นเวลา3วันแล้วนะคะจะใช้ for